นี้นะครับเรามาแวะชมน้ำตกสีดิบนะฮะมีค่าเข้านะครับคนละ20 บาทเท่านั้นนะครับครับเรากำลังเดินเข้าไปนะฮะตรงชั้นล่างของน้ำตกนะครับ